สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอละครใหม่ของทางช่อง3ใช่เรื่องที่ทุกคนรออยู่หรือไม่มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะแม่เลี้ยงละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายทีวีซีนที่ได้พระนางเคมีใหม่กองทัพพีคมารับบทเป็นพฤกษ์ประกบคู่ครั้งแรกกับอุ้มอิสยาที่มารับบทเป็นมิรินผู้บ่าวสุดซ่ากับอิลาขาซิ่งละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่ายรักละครที่ได้สมิธพาสวิทและเดนิเจลิชาขึ้นแทนพระเอกนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกแสนรักละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายทีวีซีนนำแสดงโดยกองทัพพีคประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาวพีปุณปรีดีสามสาวโคอีแรงละครแนวบูแฟนตาซีผลงานของผู้จัดมากฝีมือต่ายณัฐพลจากค่ายมอนทาร์ดเอนเตอร์เทนเมนต์นำแสดงโดยนางเอกคู่บุญแจ็คกี้ชาคลีนพร้อมด้วยการรีเทิร์นกลับมาร่วมงานกับคู่ขวัญตบจูบอย่างแม็กปวิทที่เคมีลงตัวเป๊ะสายรักสายเลือดละครแนวดราม่าสืบสวนสอบสวนผลงานจากค่ายชลลพีโปรดักชั่นที่ได้พระเอกตีสุดฮอตอเล็กธีรเดชรับบทเป็นเมคินทายาทตระกูลใหญ่เจ้าของธุรกิจสีเทาประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าคมจีน่ายีนารับบทเป็นมนมีนาสาวกำพร้าที่รับจ้างทำงานทุกอย่างเธอมีเหตุผลให้ต้องมาเจอกับเมคินและร่วมกันหาพินัยกรรมที่หายไปของคุณปู่แผนรักหักคาลุงละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่ายทีวีซีนนำแสดงโดยป๊อบถากูลเคทมาริรินแม็กปวิทติตะชยานิดอูสมิธและมายาชนิชชาลุงมาแต่งงานกันไหมสินสอดไม่ต้องงานแต่งไม่จำเป็นขอแค่ที่เป็นสมรสใบเดียวก็พอนับ8เป็นละครเกี่ยวกับมวยไทยผลงานจากค่ายทีวีซีนนำแสดงโดยน้ำตาลพิจักนารับบทเป็นหลินลูกสาวเจ้าของค่ายมวยที่อยากจะเปิดค่ายมวยของตัวเองแบบใสสะอาดพลนวัตรับบทเป็นทันนักมวยที่ใหม่มั่นปั้นมืออยากจะทำตามความฝันละครเรื่องนับ8นี้จะนำเสนอเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องราวในวงการของมวยและการแย่งชิงความรักเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงละครแนวพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการกำกับของวรวิทย์ศรีสุภาพผลงานจากค่ายมัมแอนด์อาร์ตเป็นการกลับมาเล่นละครร่วมกันอีกครั้งของเจมส์จิรายุและเบลล่าลานีในรอบหลายปีโดยในเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงเจมส์จิรายุรับบทเป็นขุนเอกอิทธิฤทธิ์ข้าราชการหนุ่มลูกพญาจำรูนแห่งเจ้าเมืองทุ่งใหญ่และเบลล่าลานีรับบทเป็นอีนางคำดวงเธอเป็นนายฮ้อยแทนพ่อในการนำขบวนฝูงควายจากภาคอีสานมาส่งยังหัวเมืองภาคตะวันออกที่จังหวัดตราดเงินงานความรักเป็นกลุ่มเพื่อนที่เติบโตกันมาตั้งแต่เด็กโดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวพันกับเงินงานและความรักผลงานจากค่ายมาเตอร์วันวิดีโอโปรดักชั่นนำแสดงโดยเซนสุภพงศ์รับบทเป็นหยวนมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองไอพานิวัฒน์รับบทเป็นเซนนักออกแบบแอปพลิเคชันปีเตอร์แพนทัศพลรับบทเป็นปอนนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้นอุ้มอิสยารับบทเป็นเฟืองกราฟิกดีไซเนอร์ผู้อยากสร้างมูลค่าและสร้างรายได้ซีนพัทรากรรับบทเป็นโบนัสเป็นคนจริงใจและจริงจังกับสิ่งที่ตัวเองฝันที่บ้านอยากให้เธอรับราชการแต่เธออยากเปิดร้านทำขนมและพิมพิมารับบทเป็นฟรังก์ยูทูบเบอร์สาวแนวแฟชั่นบิวตี้ท่องเที่ยวเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายเวลาดี2020ที่ได้พระนางเคมีใหม่ริววชิรวิทย์ประกบคู่กับสาวมิ้นท์รันรวีและมีนิชคุณจับคู่กับน้ำฟ้าธัญพัฒน์เรื่องราวเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในวัยเด็กทำให้นับดาวได้พบกับคิมหันเด็กชายที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยเธอกับน้ำฟ้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าเตชิตพ่อของคิมหันที่ทำให้ครอบครัวของเธอต้องบ้านแตกสลายขาดเกมแห่งการล้างแค้นจึงเปิดฉากขึ้นใจขังเจ้าละครแนววีรคติพีเรียดจากบทประพันธ์ของคลามของผู้จัดคุณคิงสมจริงศรีสุภาพผลงานจากค่าย Good Feeling ท
ที่ได้พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะประกบคู่กับนางเอกสาวพายรินดาเป็นครั้งแรกโทษฐานที่รักเธอละครดาวดราม่าสุดเข้มข้นที่น่าดูมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าใครชอบละครแนวสืบสวนหาความจริงพร้อมทวงความยุติธรรมต้องห้ามพลาดผลงานของผู้จัดไก่วรายุทธจากค่ายเลิฟดราม่าที่ได้พระนางเคมีใหม่นายณภัสประกบคู่กับมินท์ รันรวีเป็นครั้งแรกโทษฐานที่รักเธอเป็นเรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้นที่เล่าถึงวายุชายที่ต้องการทวงความยุติธรรมให้กับความตายที่ไม่เป็นธรรมใครกันที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ละครแนวพีเรียดโรแมนติกแฟนตาซีที่สร้างจากนิยายของผู้เขียนในนามปากกาฝันระเหยผลงานของผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนาจากค่ายถนัดละครที่ได้พระเอกหน้าคมพลนวัตประกบคู่กับนางเอกสาวโบเมรดาเป็นครั้งแรกที่เรียกได้ว่าเคมีเข้ากันสุดๆเพลงพยัคฆ์ละครแนวแอคชั่นโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่ายเมกะเจกรุ๊ปที่ได้พระเอกหนุ่มกล้ามแน่นเด่นคุณงามเนตรมารับบทเป็นฝาแฝดครั้งแรกประกบคู่กับนางเอกสาวสวยยีหว่าปริยาการรับบทเป็นแทนรักเพลงพยัคฆ์เป็นเรื่องราวของพี่น้องสองคนคือเพลงและพยัคฆ์เป็นฝาแฝดที่ต้องแยกกันมาตั้งแต่เด็กเพลงถูกแยกมาอยู่กับลุงที่ทำเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่งส่วนพยัคฆ์ที่แยกกันมาได้ตั้งแต่1 ขวบก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีพี่น้องฝาแฝดจนคนเริ่มทักเขาจึงเริ่มสืบหาความจริงช่อง7เดินหน้าจัดใหญ่ส่งความสุขความสนุกแก่ผู้ชมกับละครสนุกครบรสเงากามเทพละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายกันตนามูวี่ทาวน์2002นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มสุดฮอตมิกทองระยะจับคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งเจ้าเสน่ห์การณัฐชาเป็นครั้งแรกเป็นเรื่องราวของไฟแค้นในใจที่ถูกจุดขึ้นโดยในหัวหนุ่มผู้เย็นชาเขากลับมาคิดบัญชีกับศัตรูตัวร้ายโดยมีหมากในเกมคนสำคัญคือเด็กสาวลูกของศัตรูเธอตกเป็นหมากในเกมแค้นของเขาโดยไม่รู้ตัวแต่เขากลับตกหลุมรักเธอแบบไม่อาจถอนตัวเมืองแก้วละครน้ำดีผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอจากบทประพันธ์ของสีฟ้านำแสดงโดยเข้มหัสวีประกบคู่กับพิงค์พลอยประภาวดีเป็นครั้งแรกละครเรื่องเมืองแก้วเป็นเรื่องราวดราม่าสะท้อนสังคมการเมืองท้องถิ่นเพราะทุกคนในสังคมมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันพวกเขาจึงไม่ยอมจำนนต่อระบบอำนาจเงินตราและความเหลื่อมล้ำของชนชั้นอีกต่อไปการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมาพร้อมกับเรื่องหัวใจที่ยากจะลงตัวฟ้าพยับละครแนวพีเรียดแอคชั่นครบรสทั้งการบูระห่ำเวทมนต์คาถาผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอเป็นการกลับมาประชันบทบาทกันอีกครั้งของเข้มหัสวีและออฟชนาพลที่จะมาพลิกบทบาทครั้งสำคัญโดยมีเมย์ธัญวีมารับบทนางเอกที่เรื่องนี้จะได้โชว์ฝีมือกับบทบาทสุดท้าทายทั้งซีนอารมณ์ซีนหวานและเป็นการแสดงบูครั้งแรกของเมย์มาสนุกไปกับฉากบูสุดเดือดและลุ้นไปกับเรื่องราวความรักสามเศร้าสุดท้ายใครจะได้ครอบครองเป็นเรื่องราวของอิทธิพลเถื่อนอำนาจมืดมหาโจรจอมขมังเวทหนุ่มพเนจรและการทวงคืนความยุติธรรมแผ่นดินเตรียมลุกเป็นไฟเพราะการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ชีวิตและหัวใจเป็นเดิมพันลางปริศนาละครแนวดราม่าผลงานจากค่ายดาราวิดีโอที่ได้ธันวาสุริยจักรประกบคู่กับการณัฐชาเป็นเรื่องราวของหญิงสาวกำพร้าที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษช่วยทายาทมหาเศรษฐีหนุ่มตามหาแม่ที่หายตัวไปเธอจำเป็นต้องสวมรอยเป็นคนรักกำมะลอเพื่อตบตาคุณย่าของเขาไม่ให้สงสัยการสืบหาความจริงท่ามกลางอันตรายก่อเกิดความผูกพันระหว่างเขาและเธอแต่ยิ่งเข้าใกล้ความจริงพวกเขากับยิ่งค้นพบความลับที่มืดดำความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ซับซ้อนและชาติกำเนิดของเธอที่ถูกปิดบังเอาไว้กุหลาบเล่นไฟละครดราม่าสุดเข้มข้นผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอนำแสดงโดยธันวาสุริยจักรปูเป้เกษรินพิงค์พลอยประภาวดีและจีนเชอตินนาราเป็นเรื่องราวของสองสาวเพื่อนรักซึ่งผิดหวังกับชายหนุ่มที่สามสาวเพื่อนรักต่างแอบรักเมื่อความรักและความแค้น
กลายเป็นเกมที่พวกเธออยากเอาชนะ สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดจะจบลงเช่นไรลวงถือว่าเป็นละครดราม่าอีกเรื่องที่ห้ามพลาดของผู้จัดเติ้ลตะวันจารุจินดาผลงานจากค่ายมงคลดีโปรดักชั่นเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของพระเอกหนุ่มสุดฮอตยูโรยศวรรษประกบคู่กับการณัฐชาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้แค้นเอาคืนปมอดีตหล่อหลอมหัวใจของเธอให้ด้านชาและทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นไม่เว้นแม้แต่ทำลายความรักของเขาพรหมพิยศละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอเป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งของมิกทองระยะที่มาในลุคในเชิงการผู้รักจริงกับนางเอกสาวเจนนี่ชยิสราที่มาสวมบทแป้งร่ำลูกสาวคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านเป็นเรื่องราวความรักของลูกสาวคนเล็กในครอบครัวผู้ใหญ่บ้านเธอแอบมีใจให้กับชายหนุ่มที่มาช่วยชีวิตเธอไว้โดยไม่รู้เลยว่าเขาคือคนรักของพี่สาวขณะเดียวกันความรักของชายหนุ่มก็มีอุปสรรคเมื่อคนรักปันใจให้กับคนอื่นที่มีฐานะและหน้าที่การงานที่ดีกว่าความรักหลายเศร้าครั้งนี้จึงก่อเกิดปัญหาที่ยากจะจบลงด้วยความสมหวังเดือดจันทร์ด้านเมฆละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นนำแสดงโดยหลุยเฮดประกบคู่กับปูเป้เกษรินเป็นครั้งแรกและเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเนยประภาดาเมื่ออดีตนักโทษหนุ่มที่อยากจะกลับตัวกับอาจารย์สาวสุดอ่อนโยนต้องมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเพราะเธอต้องมาช่วยดูแลแม่ของเขานิสัยที่แตกต่างกันสุดขั้วดึงดูดให้ทั้งคู่เข้าหากันจนก่อเกิดเป็นความรักแต่เรื่องกลับไม่ง่ายเมื่อปมอดีตยังเป็นกำแพงแห่งทิฐิและศัตรูในอดีตกลับมาแก้แค้นเขาทุกอนุฤทัยละครน้ำดีแนวโรแมนติกแอคชั่นส่งเสริมการต่อต้านการทุจริตและต่อสู้เพื่อความถูกต้องผลงานจากค่ายมุมใหม่ที่ได้จินนะและฮานาลีวิสโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อพินัยกรรมเจ้าปัญหาเป็นเหตุให้ปลัดหญิงคนเก่งต้องมาแต่งงานกับทายาทหนุ่มบริษัทค้าไม้ผู้ต้องสงสัยในขบวนการค้าฝิ่นเถื่อนที่เธอกำลังสืบอยู่ยิ่งสืบยิ่งใกล้ชิดจากความไม่ไว้วางใจแปลเปลี่ยนเป็นความเชื่อใจแต่เรื่องกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อทั้งคู่ต้องเจออุปสรรคความรักจากคนรอบข้างและอันตรายของผู้ร้ายตัวจริงปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการค้าฝิ่นเถื่อนจึงดำเนินไปพร้อมกับภารกิจหัวใจอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงคุณแม่แก้ขัดละครแนวโรแมนติกสืบสวนสอบสวนอันเป็นเอกลักษณ์ของค่ายคุณภาพปรากฏการณ์ดีที่ได้เอสกันตพงษ์มาเปิดเรื่องราวความสนุกกับบทแดดดีมาดขรึมและพระเอกหนุ่มหลุยเฮดที่จะมารับไม้ต่อประกบคู่กับสกายมาเรียสาวจอมโกะที่กลับกลายมาเป็นคุณแม่แก้ขัดเป็นเรื่องราวของนักเขียนสาวที่ตกกระไดพลอยโจรถูกจ้างมารับบทคุณแม่กำมะลอให้กับลูกชายของนายแพทย์หนุ่มทายาทศูนย์การแพทย์ชื่อดังจนความใกล้ชิดก็เกิดเป็นความรักร้ายสายลับละครแนวโรแมนติกแอคชั่นผลงานจากค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปที่ได้พระเอกเจ้าเสน่ห์โดนัทภัทรพลประกบคู่กับการ์ตูนนัชชาเมื่อปฏิบัติการลับของจอมโจรคุณธรรมและตำรวจสุดมั่นต้องมาเกี่ยวข้องกันการโคจรมาพบกันในฐานะเจ้าของรีสอร์ทหนุ่มมาสเท่กับนางแบบสาวสุดเซ็กซี่จึงก่อเกิดเป็นความชุลมุนการตามจับผิดและอันตรายก่อเกิดเป็นความผูกพันโดยไม่รู้ตัวผีเสื้อสลับลายละครแนวดราม่าขั้นสุดจากบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายาจินดาการันตีความสนุกโดยค่ายประภัสราโปรดักชั่นเป็นการกลับมาประกบคู่กันอีกครั้งของพระเอกหนุ่มโอดัตทีกับนางเอกสาวมะเหมี่ยวพรชดาปะทะดราม่าเชื่อเฉือนอารมณ์กับพลอยรันดาภาเป็นเรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่มีฐานะครอบครัวแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกระทั่งโชคชะตานำพาให้ทั้งคู่พบกับหนุ่มแสนดีคนเดียวกันศึกชิงความเป็นหนึ่งจึงเกิดขึ้นลูกผู้ชายหัวใจเพชรละครแนวดราม่าสุดเข้มข้นที่ห้ามพลาดที่เคยแจ้งเกิดฮิวโก้จุลจักรและเพลงคนไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาให้ทุกคนได้รับชมอีกครั้งผลงานจากค่ายกันตนามูฟวี่ทาวน์ 2002โดยครั้งนี้ได้หนุ่มลูกครึ่งหล่อหน้าใสแทนตะวันขึ้นแท่นพระเอกประกบคู่กับชิงคฤฐาเป็นเรื่องราวของเพชรหนุ่มช่างกลผู้มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินแต่นพพ่อของเขาต้องการให้ตั้งใจเรียนหนังสือจะได้มีอนาคตที่ดีไม่ลำบากเหมือนตน
เนตดาวเด็กสาวผู้เพรียบพร้อมชีวิตของเธอเหมือนตุ๊กตาที่มีพ่อแม่คอยวางแผนทุกอย่างให้เนตดาวรู้สึกว่าชีวิตของเธอขาดเสรีเนตดาวและเพชรได้มาเจอกันที่ร้านขายเครื่องดนตรีเพชรประทับใจเนตดาวตั้งแต่แรกเห็นเมื่อได้คุยกันทั้งคู่รู้สึกถูกคอกันมากเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่และอุปสรรคมากมายของหนุ่มเพชรจะทำให้เขาทำตามความฝันได้หรือไม่พ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุละครแนวแอคชั่นผลงานจากค่าย Grow CPG Entertainment นำแสดงโดยแชปวรากรโคจรมาพบกับแก้มยานิสาเป็นครั้งแรกเป็นเรื่องราวการไล่ล่าโจรหน้ากากเหล็กที่จะพาทุกคนได้ลุ้นไปกับการติดตามหาเงินมูลค่า100 ล้านโอมพิยาไฟละครแนวแอคชั่นสุดมันผลงานจากค่ายนายบิวเวอร์ฟิล์มที่ได้บิวณัฐพลประกบคู่กับแจมมี่ปณิชดาเป็นเรื่องราวของการตามหาหลวงพ่อพิยาไฟผาศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกขโมยไปของชายหนุ่มที่ไม่เอาไหนในสายตาของทุกคนแต่กลับเป็นผู้ที่ฟ้าลิขิตไว้แม่จอมขวัญละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้จากบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายาจินดาผลงานจากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นนำแสดงโดยบิ๊กณทัชชัยกับบทฝาแฝดสุดท้าทายเป็นครั้งแรกประกบกับ2 นางเอกสาวมินชีเศรษฐนันท์และแพมสุชานุชแม้จะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันแต่อรุณกับสายันช่างมีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสายันถูกพ่อเลี้ยงมาแบบแย่ๆเพราะทันทีที่เขาเกิดมาเกิดพรากชีวิตผู้เป็นแม่ไปจากครอบครัวชั่วนิรันดร์ขณะที่อรุณหรือต่อมาคือเสี่ยรุณแฝดผู้พี่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีวัยเด็กของสายันจึงมีเพียงเด็กหญิงจอมขวัญเท่านั้นที่ดูเหมือนจะอยู่เคียงข้างและเข้าใจความลำเอียงของพ่อทำให้วันหนึ่งสายันทนไม่ไหวและหนีหายออกจากบ้านไปเวลาผ่านไปกว่า10 ปีเขากลับมาด้วยภารกิจสำคัญและต้องรับเป็นเสี่ยรุณด้วยความจำเป็นเขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่น้อยที่จะครองใจจอมขวัญหญิงสาวที่พี่ชายของเขาหมายปองส่วนจอมขวัญเองเธอจะแยกได้หรือไม่ว่าใครกันแน่ที่เธอเต็มใจมอบความรักให้โอป้าลัมซิ่งละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้และเสียงเพลงผลงานจากค่ายเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ได้พระเอกหนุ่มโหนธนากรกับนางเอกสาวเกรทภัสสิตาที่มาแสดงความสามารถในการร้องเพลงและความน่ารักน่าจิ้นเป็นเรื่องราวของ2 หนุ่มสาวที่แตกต่างกันสุดขั้วแต่โชคชะตากลับพาเขาและเธอมาเจอกันบนเวทีเพลงเขาคือออปเปอร์หนุ่มเดชนะคุณแคนส่วนเธอคือเอกนรีดำรงไทยหญิงสาวสวยรวยครบสูตรเมื่อสาวที่ถูกแฟนเทกับหนุ่มโดนแม่ทิ้งแต่เส้นทางมาบรรจบกันอย่างมิน่าเชื่อเลดี้ทุ่งกระบือบานละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้นำดีส่งเสริมสำนึกรักบ้านเกิดและอนุรักษ์กระบือไทยให้คงอยู่ผลงานจากค่ายมากกว่าฝันที่ได้บอมพงศกรประกบคู่กับจีนเชอตินราเป็นเรื่องราวของสาวแสบประจำถิ่นเธอยอมตกลงแต่งงานกับนายอำเภอหนุ่มลูกผู้มีอิทธิพลเพื่อหวังฉีกหน้ากากเขาเปิดโผละครช่องวันปี2568เรือนชนแสงเตรียมพบกับการกลับมาสุดเข้มข้นของละครตระกูลเรือนกับเรื่องราวสุดเข้มข้นระทึกใจของการตามหาตัวคนร้ายไปพร้อมกับทัพนักแสดงมากฝีมือนำแสดงโดยแจมรัชตะทอยปฐมพงษ์มิลลี่คามิล่าปายฟ้าณัฐพรรักสลับลายได้คว้าตัวปุกลุกฝนทิพย์มาสวมบทเป็นแฝดคนละฝาประกบคู่กับมิวสุประสิทธิ์และแบงค์อาทิตย์เมื่อพวกเธอเจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้ต้องสลับตัวเพื่องานสำคัญบนพระจันทร์มีกระต่ายละครร่วมสมัยที่ได้พระเอกหนุ่มไบร์ท นรพัฒน์มาสวมบทหนุ่มบาร์โค้ดประกบคู่กับก้าวสุภัสราและบีน้ำทิพย์เมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะรักมีสิทธิ์ที่จะเลือกความรักมักอยู่เหนือการควบคุมแต่จงอย่าปล่อยให้ใครมาชี้ชะตาทายาทหมายเลข 1เป็นการรวมตัวมัมตัวแดดระดับเอลิทและดาวรุ่งดวงใหม่ทายาทหมายเลข 1ละครฟอร์มยักษ์ที่ช่วงชิงความเป็นหนึ่งแห่งตระกูลพีธาดาที่ได้สรรสีแก้วหล่อมานั่งแทนผู้กำกับสลักรักในแสงจันทร์ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยเพิร์ท สัจจกรพีค พิมพลเพิร์ท วิริศราและนกชัดชัยกำกับการแสดงโดยพ่ออุ่นจันทร์สิริเมื่อทรัพย์สินของตระกูลกำลังจะถูกยึดการเดิมพันระหว่างหน้าที่และหัวใจจึงเริ่มต้นขึ้นละครเรื่องเหมันตะวันร้อนซึ่งเป็นการคว้าเอา2 พระนางเคมีใหม่
จมรัชตะและวิววรรณรสมาประชันกันเป็นครั้งแรกเมื่อเสือตะวันจอมโจรอันเลืองชื่อที่ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริงปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับความจริงที่รอคอยวันเปิดเผยเรื่องราวมากมายจึงเกิดขึ้นชะตาหงส์ละครดราม่าเข้มข้นเมื่อชะตาแม่ค้าน้ำพริกพลิกผันให้ต้องฟันฝ่าเพื่อทวงทุกอย่างคืนท่ามกลางอุปสรรคมากมายนำแสดงโดยปื้มทยศธรและผิงนิชากลงกระเวกเป็นอีกเรื่องที่ห้ามพลาดละครพีเรียดสุดเข้มข้นที่ยกขบวนนักแสดงแม่เหล็กทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กมาประชันบทบาทสุดเข้มข้นเมื่อเพชรประจำตระกูลหายไปทำให้พ่อของเธอต้องกลายเป็นแพะรับบาปทางเดียวที่จะพิสูจน์ความจริงได้คือต้องกลับมาหาคำตอบในที่แห่งนี้9 Years of You แต่ละปีที่มีเธอซีรีส์โรแมนติกดราม่าผลงานการกำกับของคุณบอยทกลเกียรติที่คว้าเอมสันเพชรประกบคู่กับเชอปางอารีกุลร่วมงานกันเป็นครั้งแรกเป็นเรื่องราวของรัก9 ปีของเขาและเธอเริ่มต้นจากเพื่อนรักสู่คำว่ารักเพื่อนและความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยเช่นไรเทสเด็กเจนแซบเรื่องราวว้าวุ่นของวัยรุ่นเจนใหม่ซีรีส์ฮอร์โมนในยุค 2025 ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของวัยรุ่นเจนซีเมื่อเทสที่ดีอาจจะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีแต่เทสที่ดีมีราคาที่ต้องจ่ายเรื่องวุ่นๆครั้งนี้จะมีบทสรุปเช่นไร The Wicked Game เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งของสองหนุ่มต้าอู่พิทยาและออฟโรดกันตพลเป็นเรื่องราววุ่นๆของบอดี้การ์ดสุดขรึมกับบอสสุดโหดจะสนุกเข้มข้นขนาดไหนแฟนๆทั้งประเทศและต่างประเทศตั้งตารอชมกันได้เลยอีกไม่นานเกินรอ No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอปิดท้ายด้วยซีรีส์แนว Girl Love เรื่องแรกของช่องวัน 31เมื่อความรักมีหลายทางเลือกในทุกๆทางเลือกเราต้องการให้ทุกคนยอมรับที่ได้สองนางเอกสาวเอิญฟาติมาและแฟรี่กิรนามาประกบคู่กันรับรองเคมีเคใจฟินเบอร์แรงพรใหม่ของทางช่อง8ครึ่งปีแรกของปี 2568 ไอ้หนุ่มรถไถละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เป็นการรวมตัวของเหล่านักแสดงศิลปินลูกทุ่งยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์และดาวติ๊กต็อกชื่อดังนำแสดงโดยเบิ้ลปทุมราชรับบทเป็นหนุ่มเมืองกรุงที่มีเหตุต้องใช้ชีวิตที่บ้านนาแบบกระทันหันพร้อมเปิดตัวนางเอกใหม่ของทางช่อง8ซาร่าสรันรักรับบทเป็นครูสาวขวัญใจชาวบ้านน่ารักสวยแสบจนหนุ่มๆต้องเหลียวหลังเป็นเรื่องราวของแคนเด็กหนุ่มเลือดอีสานผู้เกิดและเติบโตมาในเมืองกรุงขนาดแท้เขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะอยู่สุขสบายตามสไตล์คนกรุงแต่พอเงินที่เหลืออยู่ทั้งหมดกลับมาลายหายไปกับการลงทุนในตลาดการเงินดิจิตัลแคนจึงตัดสินใจกลับไปรับมรดกจากตาคล้อยญาติคนเดียวที่เหลืออยู่แต่ความจริงแล้วมรดกที่เขาได้รับคือหนี้มหาศาลจากรถสปอร์ตที่วาดฝันเอาไว้เหลือแต่รถไถที่ยังผ่อนไม่หมดแต่จู่ๆรถไถก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์เมื่อมันสามารถโต้ตอบกับแคนได้ราวกับมีเวทมนต์บางอย่างและกลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจของเขาเสียแล้วแคนจะเลือกอย่างไรระหว่างชีวิตซีวิไลซ์ที่ต้องใช้เงินตราหรืออยู่บ้านนารวมกับรถไถเพื่อนยากพิศวาสข้ามภพละครแนวโรแมนติกระทึกขวัญกับเรื่องเล่าขานตำนานความเชื่อของผีตะเคียนอีกทั้งเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนางเอกสาวเชอร์เบลลาลลินที่จะมาร่วมงานกับทางช่อง8เป็นครั้งแรกในบทบาทผีแม่ย่าตะเคียนที่มีทั้งความแค้นและความรักประกบคู่กับเจ้าชายหมูกรอบอาร์ตพระสูตรในมาดหนุ่มหล่อแสนละมุนพิศวาสข้ามภพเป็นเรื่องราวของตำนานที่ถูกกล่าวขานของหมู่บ้านวังตะเคียนเมื่อคู่รักสองคนถูกฝังอยู่เคียงกันใต้ต้นตะเคียนจากการถูกตามล่าอย่างไร้ปราณีจนเมื่ออีกคนได้กลับมาเกิดแต่อีกคนกลับไม่ได้ไปผุดไปเกิดตำนานแม่ย่าวังตะเคียนจึงเกิดขึ้นนิรักเกียรติยศเมื่อการแต่งงานมาพร้อมกับพันธสัญญาแห่งหนี้ที่มีหัวใจเป็นเดิมพันละครแนวโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นจากบทประพันธ์ของบุษราบันที่ได้ชมพูอาทิตาผู้ชนะเลิศการประกวดนางร้ายไทยแลนด์ขึ้นแทนเป็นนางเอกป้ายแดงเรื่องแรกประกบคู่กับพระเอกสายดราม่าอั๋นอัครพัฒน์ที่จะมาถ่ายทอดอารมณ์ความดราม่าสุดเข้มข้น
นี่รักเกียรติยศเป็นเรื่องราวของนิราออนเธอกำลังจะโดนยึดบ้านและไร่ที่เป็นมรดกตกทอดเพราะเซอร์รันพี่ชายที่ติดการพนันเธอจึงตัดสินใจแต่งงานกับอภิชาติลูกชายคนเล็กของเนื้อบุญหลานของปรุงฉัตรแต่แล้วอภิชาติก็ถูกยิงตายปรุงฉัตรจึงให้นิราออนแต่งงานกับเอกภพหลานชายคนโตแทนเรื่องราววุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้นผีตาโขนเมื่อมีใครอีกคนต้องการครอบงำจิตวิญญาณของเราผ่านหน้ากากปิดท้ายด้วยละครสุดเข้มข้นแนวเมโลดราม่าที่เป็นเรื่องราวความลึกลับที่รอการค้นหาคำตอบละครเรื่องแรกของหนูดีออนปริยากับบทบาทเทียนพิสุทธิ์หญิงสาวที่มาพร้อมกับความสามารถในการติดต่อกับวิญญาณและถูกวิญญาณครอบงำทำให้เรื่องนี้หนูดีต้องเล่นถึง2คาแรคเตอร์ประกบคู่กับพระเอกขวัญใจวัยรุ่นเจนใหม่ไก่กันดพลงานนี้การันตีเคมีคู่พระนางลงตัวแบบสุดๆผีตาโขนเป็นเรื่องราวของเทียนพิสุทธิ์เธอคบหาอยู่กับราเชนเพื่อนร่วมงานเมื่อทั้งคู่ได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องการท่องเที่ยวภาคอีสานจึงต้องเดินทางไปที่จังหวัดเลยเพื่อทำเรื่องผีตาโขนและชีวิตของเทียนพิสุทธิ์กลับต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเธอได้สวมหน้ากากผีตาโขนน้ำเงินเมื่อเธอใส่มันก็ถูกวิญญาณของลลิตาครอบงำและใช้ร่างกายของเทียนพิสุทธิ์เพื่ออยู่กับชัตรบันชายคนรักของเธอและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งโดยที่เธอไม่รู้ตัวพวกเขาจะทำอย่างไรเมื่อความสัมพันธ์ที่มีให้กันกลับเป็นจิตวิญญาณของอีกคนรวมซีรีส์และหนังคุณภาพทางโมโนออริจินอลปี 2568 สี่เสือแดนสยามเป็นเรื่องราวของสี่เสือที่ประกอบไปด้วยเสือคลามเสือสำราญแห่งลุ่มน้ำเมืองเพชรในตอนผ่าหัวใจโจรเสือวัดจอมโจรจากที่ราบสูงในตอนไฟล้างไฟเสือธรรมหัวหน้าชุมโจรจากภาคใต้ในตอนโจรพันเสือและเสือเน่าจอมโจรจากภาคเหนือในตอนปล้นชะตาโจรทั้งสี่เสือแดนสยามต่างตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือโดนหมายจับจากทางการโดยมีร้อยตำรวจเอกราชบุรพาพิยักษ์สารวัตรมือปราบเจ้าของฉายาสารวัตรราช9ชีวิตที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อนำทั้ง4พยัคฆ์มาลงโทษให้ได้จอมขมังเวทบิกินส์ผลงานจากค่ายเมตตาและมหานิยมนำแสดงโดยนกชัดชัยและก๊อตจิรายุเป็นเรื่องราวของสิงห์เขายังจำภาพตัวเองในวัยเด็กได้เป็นอย่างดีวันที่พ่อของเขาเปลี่ยนจากนายตำรวจกลายเป็นคนเก็บตัวก่อนที่จะเริ่มท่องแต่ภาษาประหลาดจนคืนหนึ่งเกิดเสียงคำรามและเกิดการต่อสู้ทำให้พ่อของเขาหายตัวไปอย่างลึกลับและนั่นทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปบัลลังก์มารนำแสดงโดยนกจริยาแหม่มจินตลาน้ำตาลพิจักขณาเตยพงศกรรูมชชตะเข็มรุจิราโมอามีนาและนีน่านิชนาธเป็นเรื่องราวของอรณีเธอแต่งงานกับสันทายาทสายตรงของตระกูลใหญ่ที่เก่าแก่และร่ำรวยอย่างตระกูลโสมสุริยันนั่นคือจุดเริ่มต้นในฐานะสะใภ้ตระกูลนี้ที่ขึ้นชื่อว่าทางร่ำรวยและมีชื่อเสียงเรื่องความใจบุญแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาความขัดแย้งระหว่างคนในครอบครัวและการต่อสู้เพื่อครอบครองมรดกโศกนาฏกรรมที่ถูกบิดเบือนความลับความโลภภายใต้หน้ากากของนักบุญกำลังจะถูกเปิดเผยบัลลังก์ที่คนในตระกูลต่างหวงแหนและต้องการแย่งชิงกำลังถูกสั่นคลอนด้วยปริศนาที่รอวันถูกไขความจริงฝนลาฤดูนำแสดงโดยตั๊กมายุราเชียร์ที่คำพรหลุยส์สกอตไมล์ละพัสลันและออกัสวชิรวิทย์ฝนลาฤดูเป็นเรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้นการฟาดฟันกันของผู้หญิง2 คนว่าที่ผู้นำแห่งตระกูลทีนาระตระกูลคฤหบดีชาวจีนที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองพิษณุโลกฟ้าฟ้าทายาทสายตรงผู้กุมบังเหียนธุรกิจทั้งหมดไม่เคยมีใครทำให้ฟ้ารู้สึกสั่นคลอนในอำนาจเว้นแต่ภาพวาดทายาทเมียปลายแถวที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กๆและเมื่อภาพวาดถูกขอร้องให้กลับมาทวงทุกอย่างคืนเธอจึงไม่ลังเลและพร้อมที่จะโค่นฟ้าลงจากบัลลังก์ทีนาระโดยมีนนทสูตรเป็นหมากที่เธอวางเอาไว้สงครามการชิงไหวชิงพริบของผู้หญิงทั้ง2 คนจึงเริ่มต้นขึ้นการแย่งชิงอำนาจความขัดแย้งและความรักท่ามกลางความตายของคนในตระกูลทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเกียรติยศหน้าที่และหัวใจ
และใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่ชนะเกมนี้ คู่มหาการเป็นเรื่องราวของสองคู่หูที่จับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกัน อีกคนก็กวนบาทา อีกคนก็บ้าดีเดือด แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเรื่องรักความยุติธรรมและไม่ชอบให้ใครถูกรังแก สุดท้ายก็ต้องมาร่วมมือกันทำภารกิจกวาดล้างอิทธิพลมืดที่เป็นเหมือนหมอกปกคลุมหมู่บ้านดอนจงอาง รวมถึงเรื่องภารกิจหัวใจที่ดูยังไงก็ยากพอกัน มหกรรมมนุษย์นำแสดงโดยแพนเค้กเขมมะนิดเป็นเรื่องราวของชมนาทหญิงสาวที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งเรื่องครอบครัวความรักและการสูญเสียจนเธอย้อนคิดได้ว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไงจะร้ายจะดีแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะจากไปคล้ายสายน้ำที่ไม่มีวันไหลกลับเรื่องราวของชมนาทเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอพบทั้งการเปลี่ยนแปลงความสูญเสียและได้เห็นความเป็นไปของผู้คนมากมายจวบจนวันสุดท้ายของชีวิตหมู่ 4 บ้านโคกน้ำแตกกำกับการแสดงโดยหนุ่มอัธพร ทีมากรนำแสดงโดยเปิ้ล ปทุมราชและถุงแป้ง ภัทรวดีเป็นเรื่องราวของยอดฟ้า สิทธิโสพลเขาอยากเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เขาอยากทำให้ขวัญดาราน้องสาวข้างบ้านที่เขาเฝ้าดูแลได้ภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้ยิ่งนานวันยอดฟ้าก็ยิ่งรู้หัวใจของตัวเองแตกต่างจากขวัญดาราเธออยากเรียนให้จบเพื่อจะได้พบผู้เป็นแม่แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อยอดฟ้ารู้ว่าแม่ของขวัญดาราเสียชีวิตลงกระทันหันหลังจากที่ไปเป็นผีน้อยเขาไม่อยากเห็นเธอเสียใจจึงปิดบังความจริงนี้ไว้และเมื่อขวัญดารารู้ก็โกรธและเสียใจจนตัดความสัมพันธ์กับยอดฟ้าพี่ชายข้างบ้านที่เธอทั้งรักและไว้ใจยอดฟ้าจมอยู่กับความเสียใจกินแต่เหล้าจนไม่เหมือนยอดฟ้าคนเดิมแต่แล้วเขาก็ได้พบกับชายพเนจรอดีตนักมวยชื่อดังทำให้ยอดฟ้ากลับมาสู้บนสังเวียนมวยได้อีกครั้งนอกจากจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วเขายังทำให้ขวัญดารากลับมาภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าขวัญดาราเองก็เอาใจช่วยและเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอไม่ได้คิดกับยอดฟ้าแค่เพียงพี่ชายเหมือนก่อน669ศูนย์แจ้งรายกลายเป็นรักนำแสดงโดยลี่ฐานัทและบัวนรินทร์ทิพย์จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่เงินจำใจต้องมาเป็นอาสากู้ภัยเพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของคนที่บริจาคหัวใจให้กับเขาเลิฟรักหักเข้าซอยกำกับการแสดงโดยเหมี่ยวปวรรณรัตน์นาคสุริยะนำแสดงโดยปั้นจันทร์ปรมะและเอสเธอร์สุปีลีลาเป็นเรื่องราวของยศลันหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีที่ถูกพ่อสั่งให้มาจัดการปัญหาที่เมืองฟ้ารีสอร์ทเมื่อเดินทางมาถึงเขาก็พบกับปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีร้านข้าวซอยมาปิดบริเวณทางเข้าและเขายังได้พบกับบังเอิญหญิงสาวหน้าตาดีติดที่ว่าปากร้ายเธอเป็นเจ้าของร้านข้าวซอยเจ้าปัญหาเธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาร้านข้าวซอยของตัวเองเอาไว้ในขณะที่เขาก็ทำทุกทางเพื่อรักษาเมืองฟ้ารีสอร์ทไว้เช่นกันพร้อมกับความรู้สึกของทั้งคู่ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเอเลียนตาฮักรักนาในต่างดาวกำกับการแสดงโดยเพชรวรายุทธรักกุลนำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์และกรีนอัศดาพรท่ามกลางคืนที่มืดมิดลูกไฟขนาดใหญ่ตกลงมากลางหมู่บ้านที่สงบสุขและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดประหลาดแต่แฝงไว้ด้วยความน่ารักสุดอบอุ่นของเพื่อนจากต่างดาวที่ชื่อว่า M29 M29 คือมนุษย์ต่างดาวที่มาสำรวจโลกเขาได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านรวมถึงได้ใกล้ชิดกับสายพินเมียของบักเด๋อรวมถึงข้าวโป่งน้องสาวตาบอดของเธออีกด้วยเมื่อรวบรวมพลังงานได้เพียงพอแล้วก็ถึงเวลาที่ M29 จะต้องกลับไปยังดาวของตัวเองเขาเริ่มรู้สึกผูกพันกับสายพินรวมถึงชีวิตผู้คนที่หมู่บ้านดอนม่วงถึงเวลาที่ M29 ต้องตัดสินใจว่าเขาจะเดินทางกลับไปยังดาวที่จากมาหรือจะอยู่เป็นบักเดอของคนที่นี่และอยู่กับคนที่เขารักคิดถึงจังตังอยู่ไหนกำกับการแสดงโดย1ชัชวาลศาสวัฒน์กรุณนำแสดงโดยนิวทิติภูมิและโตนทวันศิรีเงินก็ต้องทวงความรักก็ต้องเก็บ
เป็นเรื่องราวของสตางค์ลูกสาวเจ๊แดงเจ้าแม่เงินกู้เจ๊แดงให้สตางค์ไปเก็บดอกเบี้ยจากฝ้ายหนึ่งในลูกหนี้ก่อนจะพบความจริงว่าฝ้ายหนีไปแล้วทิ้งไว้เพียงลูกและสามีที่ต้องมารับผิดชอบหนี้แบบงงๆและเมื่อรู้ว่าเขาเปิดร้านกาแฟเธอเลยขอร่วมหุ้นด้วยเพอนอกจากจะทำตามความฝันแล้วยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เธอจะคอยจับตาดูเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาหนีหนี้ Sweet Dreams ฆ่าฉันในฝันของนายกำกับการแสดงโดยเพชรวรายุทธรักกุลนำแสดงโดยเดอนัทมนัสนันท์เฟยพัฒน์ไผ่พาทิตย์และนีน่านิชนาธ Sweet Dreams ฆ่าฉันในฝันของนายภาพยนตร์ที่กำกับโดยไตรผู้กำกับหนุ่มโนเนมกลายเป็นเรื่องสะเทือนขวัญเมื่อมีคนพบศพที่ถูกฆ่าเหมือนกับในหนังจากเหตุการณ์นี้ทำให้หนังของไตรกลายเป็นที่สนใจและเขากลายเป็นผู้กำกับ100 ล้านคนใหม่ทันทีความวุ่นวายเริ่มมากขึ้นเมื่อตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตทั้ง3 คนคือคนในทีมงานของกองถ่ายทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจไม่ใช่แค่การเรียนแบบจากหนังแต่อาจมีใครบางคนที่เกี่ยวข้องและตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเลือดใหม่หัวใจนักปรุงกำกับการแสดงโดยอู่ธนากรโปสยานนท์นำแสดงโดยป๊อกปิยธิดาโยทัศวรรณเน่งสลันและเอเชียนภัสวรรณซีรีส์แนว Coming of Age ที่จะนำพาทุกคนไปรู้จักตัวตนของตัวละครผ่านแต่ละเมนูเพราะเราเชื่อว่ารสชาติคือชีวิตและชีวิตคือรสชาติบางทีเมนูอาหารวันนี้อาจจะมาจากเรื่องราวของใครสักคนที่ใกล้ตัวคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องราวชีวิตและรสชาติของตัวคุณเองก็ได้คมเดือนกำกับการแสดงโดยปริญกิรติรัตนารักษ์นำแสดงโดยบอยปกรณ์และเบนบรรยพลเป็นเรื่องราวของหมอน่องลูกชายกำนันเป็นที่น้ำตาถือตาของคนในหมู่บ้านเพราะเขามักจะคอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอจนเป็นที่รักและไว้วางใจของทุกคนเพราะเหตุนี้หมอน่องจึงมักถูกทาบทามจากพรรคการเมืองให้เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคแต่หมอน่องก็ปฏิเสธทุกครั้งเพราะเขาแค่อยากจะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในฐานะแพทย์คนหนึ่งวีลูกชายคนเล็กของหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่และเป็นอีกคนที่อยากให้หมอน่องเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็นถึงความสามารถของเขาวีจึงลงพื้นที่และพยายามหาวิธีเข้าใกล้หมอน่องมากที่สุดถึงหมอน่องจะปฏิเสธข้อเสนอของเขาแค่ไหนแต่วีก็ไม่เคยท้อยังคงเดินหน้าตื้อหมอน่องอย่างไม่ลดละจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับน้องสาวของหมอน่องทำให้เขาตัดสินใจลงสมัครเล่นการเมืองและพรรคของวีคือพรรคที่หมอน่องเลือกจะสังกัดโดยไม่รู้เลยว่าวีคือตัวการของความลับบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของเขาไปตลอดชีวิตเปลือกลักปมลวง2หรือ Hangout 2กำกับการแสดงโดยเหมี่ยวประวันรัตน์นาคสุริยะนำแสดงโดยนกสินใจใหม่เจริญปุระหน่อยบุษกรและเจนิสตาเตรียมพบกับเรื่องราวความรักและความลับที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งในซีรีส์ Hangout 2ซีรีส์ภาคต่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดทางนักแสดงเนื้อหาสุดเข้มข้นรวมถึงเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนไว้ในทุกๆตอนโดยในครั้งนี้ได้นำเสนอมุมมองความรักของผู้หญิง5 คนที่สุดท้ายมาบรรจบและกลายเป็นมิตรภาพในที่สุดมนศิชาหญิงสาวฐานะดีมีลูกและสามีที่น่ารักก่อนจะพบว่าชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดรัษาไลฟ์โค้ชและนักสร้างแรงบันดาลใจใครก็อยากมีชีวิตเหมือนกับเธอแต่ความจริงแล้วภายใต้คำว่าสมบูรณ์แบบกลับมีความบิดเบี้ยวที่ซ่อนอยู่ต้องตานางแบบสาวที่มีข่าวเรื่องความรักไม่ขาดสายสุดท้ายเธอก็แค่อยากจะพบรักแท้เหมือนกับคนอื่นบ้างเพียงผู้ช่วยร้านกาแฟเธอเพียงต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ดูเหมือนฝันร้ายจะไม่ยอมปล่อยเธอไปและออนอินเจ้าของร้านกาแฟในอดีตเธอคือหญิงสาวที่ใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิงและไม่เคยรู้เลยว่าโลกแห่งความเป็นจริงโหดร้ายแค่ไหนจนวันที่เธอตกลงแต่งงานกับชายที่รักฝันร้ายของเธอจึงเริ่มต้นขึ้น My Sexy Shadow คนโหดบานฉ่ำกำกับการแสดงโดยวุ้นทรงศักดิ์มงคลทองนำแสดงโดยเคนภูมิและปันสุทัตตาเป็นเรื่องราวของฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วและเติบโตกันคนละที่เมฆเติบโตในครอบครัวที่ยากจนต้องชกมวยเพื่อเลี้ยงชีพ
เมื่อสูญเสียแม่เขาจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสานฝันในการขึ้นชกบนเวทีใหญ่ความบังเอิญทำให้เขาได้เจอใครบางคนที่หน้าเหมือนกันและนั่นทำให้เมฆรู้ว่าเขามีฝาแฝดส่วนแมนฝาแฝดของเมฆหนุ่มหน้าใสในคณะคาบาเล่มีชีวิตที่ยากลำบากไม่แพ้กันเขาอยู่ในฐานะลูกแม่บ้านของครอบครัวสหวิเศษผู้ร่ำรวยแต่เต็มไปด้วยปริศนาทั้งสองจึงสลับตัวกันเพื่อสืบหาความลับในอดีตเกี่ยวกับพวกเขาครุฑธานาคีกำกับการแสดงโดยอพงษ์ภัทร วชิระบรรจงนำแสดงโดยแต้วณัฐพรเคนภูมิเข้มหัสวีต้าหนึ่งกัญญวีเตยพงศกรภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวความรักต่างเผ่าพันธุ์ระหว่างอนิรุทธพญาครุฑหนุ่มที่ออกเดินทางมายังโลกมนุษย์และได้พบรักกับรัตนวดีธิดานาคสาวจนเกิดเป็นความประทับใจและแปรเปลี่ยนเป็นความรักในที่สุดหากแต่ความรักครั้งนี้เป็นรักต้องห้ามที่มีทั้งน้ำตาความพัดพรากและความสูญเสียวันเวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่ศึกสงครามระหว่างเมืองสุบรรณคีรีและเมืองนาคนครยังคงดำเนินต่อไปและดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อราเชนเจ้าชายผู้ปกครองนครสุบรรณคีรีลงมาทำศึกด้วยตัวเองก่อนปะทะกับทหารจากเมืองนาคนครเจ้าชายหนุ่มได้รู้ว่าศัตรูตรงหน้าคืออัญณีธิดาแห่งเมืองนาคนครและนั่นทำให้ราเชนตกหลุมรักทันทีและพร้อมจะเปลี่ยนจากสนามรบให้กลายเป็นสนามรักอย่างยากจะถอนตัวเรื่องราวความรักระหว่างเจ้าชายแห่งเมืองครุฑกับเจ้าหญิงแห่งเมืองนาคจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งท่ามกลางสนามรบที่ระอุและกระหายชัยชนะแห่งศักดิ์ศรีทั้งสองจำต้องเลือกระหว่างความรักและความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองขณะที่อัญณีพยายามหาทางยุติสงครามอย่างสันติโดยการหาคำตอบจากตำนานเก่าแก่และได้รับความช่วยเหลือจากแม่เฒ่านายิกีเรื่องราวนี้จะนำไปสู่การเปิดเผยความลับต้องคำสาปของศึกระหว่างพญาครุฑและพญานาคที่ไม่มีวันจบสิ้นหมู่บ้านโคกะโหลกกำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์ป่องกพลและนิกกี้ณชาตินำแสดงโดยแจ้ชวนชื่นป่องกพลและนิกกี้ณชาติหมู่บ้านโคกะโหลกภาพยนตร์ที่จะพาทุกคนไปไขคดีปริศนาสุดระทึกเรื่องราวของคนตายที่สุดท้ายก็โทษผีแก๊งตำรวจจึงต้องลงพื้นที่ไขความจริงสุดสะพรึงแบบไม่ต้องพึ่งใครผีหรือคนกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากันนางฟ้าขาแดนระเบียบวาทศิลป์กำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์นำแสดงโดยเต้าหย่องยุคนเดชและเอภักดีเมื่อวงระเบียบวาทศิลป์คณะหมอลำชื่อดังต้องการเปลี่ยนแปลงวงครั้งใหญ่ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของหัวหน้าแดนเซอร์รุ่นบุกเบิกจนทำให้แดนเซอร์หลายคนพากันลาออกหัวหน้าวงอย่างพ่อเอ๊ะถึงกับกุมขมับไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแต่แล้วเจ๊หลาเพื่อนเก่าผู้มีประสบการณ์จากเวทีระดับโลกก็รับปากว่าจะช่วยกู้วิกฤตในครั้งนี้ให้เองการออดิชั่นหาแดนเซอร์จึงเริ่มต้นขึ้นเพื่อเธอภาพยนตร์จากเรื่องเล่าสุดหลอนที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของความรักจากรายการวิทยุชื่อดัง The Ghost Radio ถูกนำมาเรียบเรียงและถ่ายทอดให้หลายคนได้ติดตามกับความรักของหนึ่งคนที่มีความฝันกับหญิงสาวที่มีเพียงดวงจิตเป็นเรื่องราวของหนุ่มนักดนตรีผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันเขาเดินทางไปยังภาคใต้เพื่อไล่ตามโอกาสในวงดนตรีเพื่อให้ได้เป็นศิลปินอย่างที่ใจหวังที่นี่เองเขาได้พบกับแก้วหญิงสาวลึกลับที่คอยเฝ้ามองเขาเล่นดนตรีด้วยแววตาเปี่ยมรักความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนาแม้จะมีคำเตือนว่าพื้นที่ที่แก้วอยู่เกี่ยวข้องกับอำนาจมืดของในหัวยศเจ้าของกิจการที่แฝงธุรกิจผิดกฎหมายแก้วเปิดเผยความจริงว่าเธอเป็นสายตำรวจที่พยายามหนีจากการบังคับใช้อำนาจของในหัวยศทว่าความรักและความหวังของเธอกลับต้องจบลงอย่างน่าเศร้าเมื่อเธอถูกจับได้และสังหารอย่างโหดเหี้ยมวิญญาณของแก้วยังคงวนเวียนอยู่เพื่อปกป้องหนุ่มและครอบครัวของเธอหนุ่มจึงมุ่งมั่นทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแก้วต้องเผชิญกับการไล่ล่าของลูกน้องของในหัวยศท่ามกลางความอันตรายเขาเดินทางไปส่งมอบเงินและดูแลครอบครัวของแก้วจนกระทั่งได้พบกับก้อยน้องสาวของแก้วซึ่งหน้าตาเหมือนแก้วอย่างน่าประหลาด
เรื่องราวจบลงโดยการที่หนุ่มและก้อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันพร้อมกับความทรงจำที่มีต่อแก้วผู้เป็นรักแรกและผู้เสียสละที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลหลวงพี่แจ๊ดโคตรซิ่งกำกับการแสดงโดยพดุงทรงแสงหรือแจ๊ดชวนชื่นและพจน์อานนท์นำแสดงโดยพดุงทรงแสงหรือแจ๊ดชวนชื่นจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแจ๊ดนักแข่งมอเตอร์สปอร์ตความหวังของชาวไทยหายตัวไปจากโรงพยาบาลหลังจากที่เพิ่งคว้าแชมป์กลางปีสนามสุดท้ายมาหมาดๆเดือดร้อนถึงโค้ชบอลและโค้ชนุ้ยที่ต้องออกตามหาเพื่อนำตัวแจ๊ดมาแข่งบนสนามระดับโลกให้ได้หากอมกำกับการแสดงโดยออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนำแสดงโดยจิ๋มกุลกนิษฐ์เปิ้ลชมัยพรและม่อนวรวิทย์หากอมภาพยนตร์ที่จะนำพาคุณดำดิ่งสู่กิเลสตัณหาและไร้ซึ่งความละอายต่อบาปของมนุษย์ที่มาพร้อมกับความเชื่อเรื่องปอบผีร้ายในเรื่องเล่าของชาวบ้านทางภาคอีสานที่ขึ้นชื่อในการสิงร่างกัดกินของสดเป็นที่น่ารังเกียจและหวาดกลัวของผู้คนทั่วสารทิศแต่ใครจะรู้ภายใต้สังคมที่ฉายไปด้วยความศิวิไลซ์ความสวยงามและความเจริญหากแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ยังมืดดำอ่อนแอและพ่ายแพ้ให้แก่กิเลสตัณหาก็ยังคงเป็นจิตใจของมนุษย์อยู่เสมอหากเมื่อใดที่จิตใจยังมีความอยากเป็นที่ตั้งเมื่อนั้นปอบร้ายพร้อมจะกัดกินจิตใจและความเป็นคนของคุณจนกระทั่งสุดท้ายคุณอาจจะกลายเป็นหากอมปอบร้ายในที่สุดคลิปนี้ก่อนได้รวบรวมละครใหม่ของปี 2568 ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันหลากหลายแนวหลายอารมณ์ใครรอละครเรื่องไหนอยู่รอชมกันได้เลยนะคะไม่นานเกินรอแน่นอนชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย